แมวตัวนี้ตามลูกสาวเธอมา3 เดือนพวกเขาอยากรับมันมาเลี้ยงแต่กลัวว่าแมวจะมีเจ้าของแมวไม่ยอมไปไหนเปิดประตูมันก็วิ่งเข้าไปโจมตีสุนัขในบ้านจึงไล่แมวออกจากบ้านแต่แมวก็ไม่ไปไหนอ้อนวอนจนเธอใจอ่อนเปิดประตูให้มันแมวเจ้าเล่ห์ทำให้สุนัขตกใจและจู่โจมมันเธอจับแมวนิสัยเสียมาอบรมและอุ้มมันออกไปแม้ว่าแมวจะทำร้ายสุนัขแต่เห็นมันอยู่มาหลายเดือนเธอจึงรับแมวกลับมาบ้านอีกครั้งจากนั้นมันก็ทำร้ายสุนัขเธอแค่เป็นห่วงและเชิญมันมาในฐานะแขกไม่คิดว่ามันจะ